เมื่อกี้ไฟช็อต จะต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ได้ช็อตหลวงพ่อนะมันช็อตตัวมันเองงานปฏิบัติมันเป็นงานประณีตนะไม่เหมือนงานขุดดินอะไรมีแรงมากก็ฟันดินเข้าไปโครมแล้วเสร็จเร็วงานปฏิบัติเป็นงานประณีตให้ใจเย็นๆค่อยๆทำแต่ไม่ใช่ขี้เกียจการปฏิบัติต้องทำทุกวันแล้วถ้าให้ดีทำมันทั้งวันทำบ้างหยุดบ้างสู้กิเลสไม่ไหวหรอกกิเลสมันโตเร็วแล้วมันก็กลายพันธุ์เร็วนะอย่างกิเลสตัวนี้เรารู้จักเราสู้ได้แล้วมันแปลงโฉมมานึกไม่ถึงเลยวันนี้มีเครื่องบินเล็กนะมาบินวนไปวนมาหลายรอบแล้วอย่าลงมาก็แล้วกันนะลงมาที่บางประกงลำหนึ่งแล้วสังเกตไหมพอหลวงพ่อพูดถึงเรือบินเราได้ยินแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ยินนึกออกไหมเสียงมันก็มีแต่พอเราไม่มีความใส่ใจถึงมันก็เหมือนไม่มีเราไม่ได้ยินนะเพราะจิตมันรับรู้อารมณ์ได้ครั้งละอย่างเดียวมันตั้งใจมาฟังหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ยินเสียงข้างนอกแล้วแต่พอหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะหูมันจะหาเรื่องเรียกหูหาเรื่องมันจะคอยแวบแวบแวบไปฟังเสียงเรือบินมาลำเล็กๆนะนั่งได้คนสองคนชีวิตนั้นเป็นของเกิดง่ายก็ตายก็ง่ายแต่เกิดยากนะยากกว่าจะเกิดได้ก็ลำบากนิดหน่อยแต่ถ้ายังมีกิเลสก็ยังเกิดอีกแต่ตายนะตายง่ายมากเลยแป๊บเดียวนี่เราไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่ก่อนตายอะไรที่ควรทำก็รีบทำเสียอย่าให้เสียใจทีหลังว่าพลาดโอกาสพวกเราในยุคนี้นะเรายังมีโอกาสที่ดีมากๆมีโอกาสทองในสังสารวัฏที่เราเกิดมาในยุคที่พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่ถ้าเกิดในยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนานะใจเราจะรู้สึกวังเวงมันไม่รู้ทิศรู้ทางอะไรอย่างคนเคยฝึกเคยรักษาศีลเคยอะไรมันก็ไม่ได้ไปทำชั่วอะไรนะแต่ใจมันวังเวงมันเวิ้งว้างมันรู้สึกไม่มีที่พึ่งก็เลยต้องทำอะไรตามกันไปในโลกก็เลยต้องใช้สัญชาตญาณแบบสัตว์นะสัตว์มันก็เล่นแบบสัตว์ตัวอื่นอย่างพวกนกนะแม่นกก็พามาสอนบินสอนให้หาอาหารบางทีพ่อนกก็มาช่วยนกบางพันธุ์นะสามัคคีมากเวลาจะมีลูกนกหัดบินมันจะมากันทั้งฝูงเลยมาช่วยกันดูแลให้ลูกนกก็บินได้บ้างไม่ได้บ้างตัวไหนบินไม่ไหวจริงๆก็ตายตัวไหนบินได้ออกไปหากินพอหากินเป็นนะพ่อแม่ก็ทิ้งแล้วนี่คนเราเวลาที่ไม่มีธรรมะมันก็ดำรงชีวิตค
คล้ายๆสัตว์นะพ่อแม่ก็สอนให้รู้จักทำมาหากินอะไรเงี้ยช่วยตัวเองได้ไปแต่ชีวิตไม่มีทิศทางที่ชัดเจนไม่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนคนอื่นเขาเรียนหนังสือเราก็เรียนหนังสือบ้างคนอื่นเขาทำงานเราก็ทำบ้างคนอื่นมีเมียเราก็มีบ้างคนอื่นมีลูกเราก็มีบ้างคนอื่นมีบ้านใหญ่ๆเราก็ต้องมีบ้างยุคนี้มีแฟชั่นทำงานกระทั่งตามโรงงานนะทำใน 2-3 ปีนะต้องไปดาวน์รถปิกอัพออกมาให้ได้ไม่งั้นไม่ดีถือว่าเป็นคนแนวไหนเนี่ยชีวิตที่มันไม่มีธรรมะนำทางมันก็ดูตัวอย่างคนอื่นแล้วก็พากันไปคล้ายๆฝูงสัตว์นะตามกันไปนกในอากาศนะบินหัวหน้าฝูงนำไปทางไหนมันก็ตามไปทางนั้นบินเป็นฝูงมนุษย์ถ้าไม่มีธรรมะมันก็ไม่ดีกว่าสัตว์มากนักหรอกแต่ก็ดีกว่าสัตว์ในแง่ที่ว่าวันใดได้ยินได้ฟังธรรมะนะยังพอพัฒนาตัวเองได้สัตว์มันไม่มีโอกาสเลยนะสัตว์เนี่ยทำได้แค่มีสมาธิเจริญปัญญาไม่ได้เพราะเขาไม่มีสติอย่างสัตว์บางตัวนะได้ยินพระสวดมนต์นะมันชอบนะมันชอบมานอนฟังนั่งฟังแล้วมันมีความสุขสิ่งที่มันได้คือสมาธินะส่วนสัตว์ที่มีสติเนี่ยแทบไม่มีเลยแต่ว่ามีบ้างไหมก็มีเมื่อก่อนหลวงพ่อมีหมาตัวหนึ่งไปเก็บมาจากจุฬามาหลังงานนะมันเป็นหมาใจดีมันน่าจะเคยเป็นคนนะถือศีลมาดีแล้วล่ะแต่ตอนตายพลาดมาเกิดเป็นหมามันเป็นหมาที่มีศีลมันไม่กัดสัตว์อื่นเลยลูกแมวเข้ามาในบ้านมันก็ไม่กัดนะสัตว์อื่นหมาแมวหิวข้าวมามันมีข้าวอยู่มันให้กินนะมันรู้จักทำทานมันมีศีลมันไม่ทำร้ายสัตว์อื่นหมาตัวนี้ไม่เห่าไม่มุสาวาทหมาบางตัวมุสาวาทเห่าพร่ำเพรื่อหมาตัวนี้ไม่เคยกินเหล้านะเพราะว่าไม่เคยให้มันกินส่วนมันจะประพฤติผิดในกามแล้วเปล่าไม่รู้ได้เฝ้าไว้ทั้งวันในหมามันก็มีศีลนะแต่มันไม่ได้มีเพราะการอบรมสั่งสอนในปัจจุบันนะมันสะสมของมันมาจากอดีตตอนที่มันจะตายมันก็นอนไม่สบายอยู่นะตานะใสแจ๋วเลยนะมันนอนหายใจไปมันก็ดูร่างกายของมันไปตายไปอย่างงดงามมากเลยคนส่วนใหญ่ยังทำไม่ได้อย่างนี้เลยทำไมหมาตัวนี้เวลาตายมีสติขึ้นมาไปสุคติได้คือถ้ามันมีสตินะยังไงมันก็ไปสุคติแล้วมันรู้เนื้อรู้ตัวไม่ทุรนทุรายนะตาใสแจ้วในตานะดูตาเนี่ยรู้นะเป็นหน้าต่างของหัวใจใจมันสงบที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะมันเคยฝึกมาแล้วอย่างพวกเราเคยภาวนาแต่ตอนตายเกิดพลาดพลั้งนะ
ตกลงไปในอบายเนี่ยถ้าเราเคยภาวนาเคยปฏิบัตินะเราก็ฟื้นตัวได้เร็วไม่ต้องเป็นหมา500 ชาติอะไรอย่างนั้นหรอกเป็นชาติเดียวว่าถอนตัวขึ้นมาได้แล้วเคยมีคนก็นั่งรถทัวร์ไปเป็นใครไม่บอกนะนั่งรถทัวร์ไปทางเชียงรายตอนเช้ามืดนะรถมันผ่านป่าทางเหนือเนี่ยมีภูเขามีป่าเห็นเปรตตนหนึ่งนะเป็นเปรตที่งดงามมากเลยเป็นพระธุดงค์เดินอยู่ในป่าหาทางออกจากป่าไม่ได้และเป็นเปรตที่งดงามเพราะอะไรเพราะเขามีศีลพวกเราอยากสวยเราก็รักษาศีลไว้นะไม่ต้องเสริมสวยหรอกเสริมยังไงมันก็ไม่สวยจริงดูแปลกๆอย่างบางคนไปทำจมูกนะคมคลิปเลยเอาไว้ตัดกระดาษได้ ดูแปลกๆถ้าเรามีศีลนะมันงามนะขนาดไปเกิดเป็นเปรตยังเป็นเปรตที่งดงามยังใส่นุ่งสบงทรงจีวรซ้อนสังฆาติอยู่เลยงดงามแต่ทำไมภาวนาขนาดนั้นแล้วเป็นเปรตจิตสุดท้ายให้ผลหลงป่าอยู่ข้าวพยายามจะเดินออกจากป่าแล้วออกมาไม่ได้แล้วตายไปในขณะที่จิตมีโลภะต้องการอาหารทุรนทุรายเป็นนิดเดียวเท่านั้นก็ตายอกุศลคือโลภะให้ผลมาในภูมิของเปรตในภพของเปรตไม่ใช่ภูมิอยู่ในภพของเปรตนะอยู่ในอบายภูมิเป็นเปรตแต่ว่าผลดีคือศีลที่รักษาไว้ดีก็ให้ผลมาด้วยก็เลยเป็นเปรตที่รูปงามปานเทวดางามคนที่เขาเห็นนะเขาก็แผ่เมตตาแผ่ส่วนบุญให้ก็รับไม่ได้การที่จะแผ่ส่วนบุญแผ่อะไรกันได้เนี่ยส่วนใหญ่ต้องมีกรรมสัมพันธ์กันเคยเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสนิทกันอะไรเงี้ยจิตใจมันเชื่อมต่อกันเวลาทำบุญนึกถึงกันอีกฝ่ายหนึ่งถึงจะรับได้ถ้าคนไม่คุ้นเคยกันมันรับกันไม่ได้หรอกตรงนี้มันเป็นความน่ากลัวของสังสารวัฏนะถ้าเราไม่สะสมบุญของเราไว้เราตายแล้วรอให้คนมาอุทิศนะน่าสงสารที่สุดเลยเขาก็อุทิศแหละแต่เรารับไม่ได้มันไม่ได้มีบุญกรรมสัมพันธ์กันมารับกันไม่ได้การที่เราทำทานหรือทำความดีอะไรแล้วเราอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปไม่ใช่ผู้รับจะรับได้เสมอไปนะโอกาสที่ผู้รับจะรับได้เนี่ยน้อยกว่าโอกาสที่จะรับไม่ได้มีเงื่อนไขมากมายจะต้องเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวกันมาอะไรเงี้ยเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันแล้วเขาก็เกิดในภูมิของเปรตแล้วก็ไม่ใช่เปรตทุกชนิดนะ10 กว่าชนิดไม่ใช่เปรตทุกชนิดที่จะรับได้มีเปรตอยู่อย่างเดียวที่รับได้เป็นเปรตที่ใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์มากเลยมีการดำรงชีวิตคล้ายคลึงกับมนุษย์นะเปรตพวกนี้ที่ยังพอรับได้เพราะมันใกล้กันส่วนพวกเป็นเปรตอย่างอื่นนะเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นอสุรกายเนี่ยรับไม่ได้เป็นมนุษย์ก็เหมือนกันนะอย่างคนทำบุญแล้วก็
นึกถึงเราคนเขาทำบุญนะแล้วเขานึกถึงเราขอให้คุณคนนี้คุณคนนี้มีส่วนแห่งบุญด้วยหรือพ่อแม่เรายังมีชีวิตอยู่เราเป็นทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้พ่อแม่ไม่ได้รับนะถ้าจะทำบุญให้มนุษย์นะก็ไปบอกเขาให้เขาอนุโมทนาบุญมันเกิดจากการอนุโมทนาของเขาพวกเทวดาก็เหมือนกันเวลาเราทำบุญไม่ต้องแผ่ส่วนบุญให้เทวดาแต่กำหนดจิตไปขอให้เทวดาอนุโมทนาถ้าเขาอนุโมทนาเขาก็ได้บุญก็ได้บุญด้วยตัวของเขาเองบุญจากการอนุโมทนานะไม่ใช่ว่าเรามอบให้หรอกก็คล้ายๆเราเป็นลูกเราทำความดีแล้วเราก็ไปบอกพ่อแม่เราพ่อแม่เราเป็นคนดีก็ปลื้มใจว่าลูกดีอะไรเงี้ยเนี่ยเขาก็ปลื้มใจมีความสุขเรียกอนุโมทนาพลอยยินดีด้วยเขาก็ได้บุญบุญเกิดจากตัวของเขาเองนะนี่เราแยกแยะให้ออกไม่ใช่เขาไม่ได้อยากทำอะไรเขาเป็นคนขี้เหนียวมากส่วนเขาเป็นคนขี้เหนียวมากเราไปซื้อของมามากมายจะเอาไปถวายพระนะแล้วก็ให้เขาดูนี่มีของเยอะแยะเลยมันจบเสียอะไรเงี้ยเขาจบไปแล้วเขาก็บ่นในใจไปมันไม่รู้จักประหยัดเลยนะเหลวไหลจริงๆแต่ก็ไม่อยากด่าเราอะไรเงี้ยไม่ได้บุญหรอกนะจิตเป็นอกุศลที่เล่ามาให้ฟังนะเพื่อจะบอกว่าเราควรจะทำบุญด้วยตัวของเราเองไม่ต้องรอให้คนอื่นเขามาทำให้เพราะคนอื่นมาทำให้โอกาสที่เราจะได้รับนั้นยากมากนะยากมากที่จะได้รับเราทำของเราเองปลอดภัยกว่าแถวเมืองชนนะมีผีดิบเยอะมากนะในชลบุรีนะผีดิบเต็มไปหมดเลยคือพอตายแล้วเขาก็มาฝังไว้ถึงปีก็มาไหว้เผากระดาษเงินกระดาษทองนะผีคงสำลักควันนะจุดประทัดอีกก็ตกใจนะผีคงสะดุ้งเลยเขาก็พยายามทำบุญนะคิดว่าเป็นบุญแต่ว่ามันทำเอาตามใจชอบนะก็ได้บุญเล็กน้อยในฐานะลูกหลานกตัญญูใช่ไหมส่วนผีจะได้กินหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งผีคงไม่อยากได้กระดาษเงินกระดาษทองเราไม่รู้จะไปทำอะไรเงินเฟ้อมีเยอะเหลือเกินแผ่นหนึ่งล้านหนึ่งยังมีเลยนะเอามาเผาไม่มีประโยชน์อะไรเปลืองทรัพยากรจะทำบุญให้พ่อแม่ก็ไปทำความดีอะไรงั้นดีกว่าพวกนี้น่าสงสารแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มาอยู่เฝ้าฮวงซุยหรอกนะตายแล้วก็เกิดเป็นตัวโน้นตัวนี้ไปเป็นคนโน้นคนนี้ไปมีบางพวกที่ติดอยู่ในกายยึดกายอย่างเหนียวแน่นตายแล้วไม่ยอมวางก็เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายนะครับเฝ้าร่างกายอยู่ถึงปีก็รอให้คนมาไหว้ตั้งเครื่องเส้นได้บุญไหมได้นะเป็นลูกกตัญญูหลานกตัญญูแต่บุญนั้นมันไม่มากมันไม่ได้ทำผ่านผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญคนที่เป็นเนื้อนาบุญอย่างแท้จริงก็คือพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีผู้ปฏิบัติตรงผู้ปฏิบัติเป็นเครื่องออกจากทุกข์ผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเนี่ยที่เรียกว่าพระสุปฏิปันโนสุปฏิปันโนนั้นก็มีคุณสมบัติเป็นผู้ควร
นะเวลาเราไปหาพระมีของไปถวายมีอาหารไปถวายอะไรเงี้ยหรือท่านผ่านมาหน้าบ้านอะไรเงี้ยถวายอาหารเลยจะทำบุญทำทานทำทักษิณาทานถวายพระอะไรเงี้ยมีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเป็นผู้ควรแก่การอัญชลีเราไม่มีข้าวของอะไรจะถวายพระไม่ต้องตกใจยกมือไหว้เป็นผู้ควรแก่การอัญชลีตรงนี้บุญเราใหญ่นะบุญเราทำบุญกับคนที่เป็นเนื้อนาบุญไม่มีนาบุญอื่นใดๆในโลกเหมือนพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นนะทีนี้เราไม่รู้ว่าพระองค์ไหนเป็นพระจริงพระปลอมพระอารัชชีพระเดียรถีพระอารัชชีคือพระหน้าด้านทำผิดไม่ละอายพระเดียรถีคือพวกปลอมมาบวชแต่งตัวเป็นพระแต่สอนลัทธิอะไรที่ไม่ตรงกับพระพุทธเจ้านี่พวกเดียรถีเดียรถีไม่ใช่คำดูถูกนะเดียรถีแปลว่าท่าน้ำท่าน้ำอื่นๆไม่ใช่ท่าน้ำของพระพุทธเจ้าใครชอบลงเรือท่าไหนก็ไปท่านั้นก็เป็นสำนักเดรัจฉีต่างๆแล้วแต่ไม่มีใครว่าใครเรามีโอกาสนะเราก็พยายามสร้างคุณงามความดีด้วยตัวของเราเองมีการทำทานอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนสิ่งที่ควรทำสูงกว่าทานคือศีลรักษาศีลให้ดีศีลเราดีเราก็มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกหรือถ้าจิตเราสูงกว่านั้นเราไม่กล้าทำผิดศีลไม่กล้าทำชั่วเราละอายใจถ้าจะทำชั่วแล้วละอายใจเนี่ยภูมิจิตภูมิธรรมมันสูงกว่าคนที่ข่มใจให้ไม่ผิดศีลนะถ้าเราละอายใจที่จะทำผิดศีลเนี่ยเรียกว่ามีหิริแล้วเราเห็นทุกข์เห็นโทษของการทำผิดศีลเรียกว่าโอตตัปปะหิริโอตตัปปะนะก็เรียกว่าเทวธรรมเป็นธรรมะของเทวดานะสูงกว่าการถือศีลธรรมดาอย่างที่พวกเราก็ไม่ยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัฏฐายะต้องย้ำว่ามีวิสุงวิสุงด้วยไหนขอไป5 ข้อขาดไปข้อหนึ่งก็ยังมีศีลอยู่ถ้าไม่มีวิสุงวิสุงนะขาดข้อหนึ่งถือว่าขาดหมดเลยเลยพยายามจะให้มีศีลหลงเหลืออยู่บ้างศีลไม่ต้องไปขอคนอื่นศีลอยู่ที่เจตนาที่จะงดเว้นเรียกเจตนาวิรัตเจตนางดเว้นการทำบาปอกุศล5 ประการซึ่งเป็นการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นอย่างเรากินเหล้าเนี่ยเราเบียดเบียนตัวเองอย่างร้ายแรงเลยทำให้สติสัมปชัญญะของเราเสียนี่ชวนคนอื่นกินเหล้านี่แค่บาปนะไม่ใช่ได้บุญหรอกชวนเขาทำไม่ดีนี่อย่าไปเลี้ยงเหล้าใครนะไม่ต้องไปเลี้ยงเหล้าใครกินคนเดียวก็ได้ชั่วคนเดียวพอนะไม่ต้องหาเพื่อนศีลในเบื้องต้นนะเจตนางดเว้นไปก่อนแล้วหัดรักษาไปไม่ยอมทำตามกิเลสข่มใจไว้ไม่ทำตามกิเลสพอฝึกไปนานๆแล้วเวลาจะคิดจะมาทำผิดศีลเองมันจะละอายใจโหเรารักษาศีลมาอย่างดีเป็นเวลานานเนี่ยจะกลับมาทำผิดศีลนะมันจะละอายใจนี่เกิดหิรินะ
แล้วเราเป็นคนภาวนาเราสังเกตนะเวลาเราทำอะไรที่ผิดศีลหรือกระทั่งผิดธรรมจิตของเราก็ได้รับวิบากที่ไม่ดีเนี่ยถ้าเราภาวนานะถึงขั้นภาวนาแล้วเราจะเห็นเลยฮิริโอตปปะจะเกิดง่ายเลยโอตปปะนั่นคือความเกรงกลัวผลของการทำบาปเรื่องบางเรื่องไม่ผิดศีลอย่างการเสพกามกับสามีภรรยาไม่ได้ผิดศีลห้าแต่มันผิดธรรมผิดธรรมะผิดธรรมะยังไงถ้าเราทำอย่างนั้นนะอกุศลที่ยังไม่เกิดก็เกิดอกุศลที่เกิดแล้วก็ยิ่งเกิดเร็วขึ้นเร็วขึ้นยิ่งแรงขึ้นอย่างคนบางคนปล่อยตัวตามกิเลสนะมั่วไปเรื่อยทีแรกก็ไม่ค่อยอยากมั่วต่อไปก็ชอบมั่วคนน้นคนนี้เนี่ยอกุศลไม่งอกงามมันผิดธรรมกระทั่งกับสามีภรรยาตัวเองเสพกามแล้วเนี่ยถ้าดูเป็นนะเราจะพบเลยว่าถัดจากนั้นมาเนี่ยจิตมักจะฟุ้งซ่านจิตมักจะฟุ้งซ่านง่ายพอเราจิตของเราอุตส่าห์ภาวนามาดีแล้วพอไปเสพกามจิตฟุ้งซ่านเนี่ยเราเห็นทุกข์เห็นโทษทันทีเลยอันนี้ไม่ได้ผิดศีลนะให้อยู่กับคู่ของเราแต่มันผิดธรรมะผิดธรรมะไงแง่ที่ว่าอกุศลที่ยังไม่เกิดก็เกิดอกุศลที่เกิดแล้วก็เจริญขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการธรรมะที่อยู่กับโลกนะแล้วก็แค่ศีลห้าถ้าต้องการสิ่งที่สูงขึ้นไปอีกนะก็ต้องมีธรรมห้าไปดู Google เอานะศีลห้าธรรมห้าเรารู้จักแต่ศีลห้าเราไม่สนใจธรรมห้าถ้าเรามีถึงธรรมห้านะมันจะเกินมนุษย์ธรรมดาซะอีกส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นเทวดาได้เพราะบาปเล็กๆน้อยๆอะไรก็ไม่อยากจะทำนี่ถ้าเราหัดภาวนาจิตใจเราได้สงบอยู่ในอารมณ์เดียวจิตใจเราก็สูงขึ้นไปอีกสูงกว่าเทวดาหรือเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาชั้นสูงอย่างเทวดานะไม่มีทั้งหมด6ชั้นนะชั้นที่5นะชื่อนิมมานรดีเทวดาพวกนี้ชอบเนรมิตโน้นเนรมิตนี้ชั้นที่6นะชื่อปรนิมมิตวัสสตินะชั้นที่6เนี่ยไม่ชอบเนรมิตเองแต่เวลามีความต้องการอะไรนะก็พวกนิมมานรดีจะมาเมคให้เนรมิตให้อันนี้ไม่ใช่ความรู้หลวงพ่อนะเป็นครูบาอาจารย์ท่านเล่าไม่เห็นในพระไตรปิฎกด้วยหรือว่าเราฟังประดับความรู้เท่านั้นแหละนะอย่าไปถือจริงจังนักท่านบอกว่าคนที่ได้รูปฌานเข้ารูปฌานได้แต่เวลาตายไม่ได้ตายในรูปฌานก็จะไปเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดีเป็นพวกชอบรูปเมื่อชอบเนรมิตรูปวัตถุสิ่งของอะไรนี่ชอบสร้างขึ้นมาเยอะแยะเลยมีความสุขที่ได้สร้างมันขึ้นมาส่วนพวกปรนิมมิตวัสสติเนี่ยพวกนี้ได้อรูปฌานทำรูปไม่เป็นไม่เก่งในการสร้างรูปแต่ตอนตายไม่ได้เข้าอรูปฌานก็มาอยู่สวรรค์ชั้นที่6พวกสวรรค์ชั้น5ก็คอยเป็นเนรมิตให้แต่เทวดามีความสุขมากมายมีอายุยืนมีรูปงามไม่เจ็บไม่ไข้นะสวยงามมีทรัพย์สมบัติมากเป็นผลของบุญ
แต่เมื่อผ่านวันผ่านเวลาไปช่วงหนึ่งถึงวาระสุดท้ายเทวดาก็เริ่มป่วยอาการป่วยของเทวดาก็คือรัศมีนะเศร้าหมองมีเหงื่อออกมาในร่างกายมีเหงื่อซึมรัศมีเศร้าหมองพวกกายทิพย์เนี่ยเขาจัดเกรดกันด้วยรัศมีนะรัศมีมากรัศมีน้อยพวกรัศมีน้อยแล้วก็จะต้องยำเกรงพวกรัศมีที่มากกว่าพวกเราภาวนาถ้าเราดูเป็นเราก็จะรู้จิตเรามีรัศมีนะอย่างพวกรูปเทวดามีรัศมีน้อยเหมือนระดับดวงดาวรัศมีน้อยพวกเทพสูงขึ้นไปรัศมีมากขึ้นมากขึ้นพวกเทวดาผู้ใหญ่ที่มาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเนี่ยมีรัศมีสว่างไปทั้งวัดเลยเนี่ยเขาแบ่งกันด้วยตรงนี้แล้วเวลาเทวดาจะตายเนี่ยรัศมีมันจะหมองลงไปเรื่อยๆเป็นสัญญาณเตือนนี่คือความแก่นี่คือความเจ็บแล้วสุดท้ายก็ตายแล้วลงนรกก็มีตายแล้วมาเป็นสัตว์ก็มีนะมาเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็มีมาเป็นมนุษย์ก็มีกลับไปเป็นเทวดาก็มีนะถ้าเข้าฌานได้ก็ไปเป็นพรหมอีกเพราะงั้นกามสุขนะคุณงามความดีแบบโลกทำบุญใส่บาตรอะไรเนี้ยรักษาศีลนะก็ให้ความสุขเราได้เป็นมนุษย์เป็นเทวดาแต่ไม่ยั่งยืนอะไรหรอกถึงวันหนึ่งก็เสื่อมเราต้องพัฒนาตัวเองให้สูงขึ้นอีกถือศีลไม่พอก็ต้องทำสมาธิทำสมาธิอันใดอันหนึ่งนะใช้กรรมฐานอันใดอันหนึ่งแล้วเวลาเราต้องการพักผ่อนเราน้อมจิตไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นอย่างถ้าเป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างอานาปานสตินะเราทำได้ถึงฌานที่สี่นะรูปฌานที่สี่กายคตาสติก็ได้ถึงรูปฌานที่สี่พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยถ้าเราพุทโธบริกรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเราก็ได้ระดับอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานและแต่ละอันจะได้ไม่เท่ากันถ้าเราเจริญเมตตาเจริญกรุณาเจริญมุทิตาอะไรเนี่ยเราก็ขึ้นถึงอรูปฌานได้ไปเป็นอรูปพรหมได้ถ้าถึงอุเบกขาได้ยิ่งดีใหญ่เจริญพรหมวิหารทำไมพรหมต้องไปเจริญพรหมวิหารพรหมไม่มีงานทำพรหมไม่มีอะไรจะทำว่างๆมนุษย์ก็ตัวเล็กนิดเดียวจักรวาลกาแล็กซี่หนึ่งก็เหมือนดาวดวงหนึ่งเล็กๆเทียบกับไซส์ของพรหมมองมาไม่เห็นตัวอะไรเลยมันเล็กไปหมดก็ได้แต่นั่งแผ่เมตตาไปเรื่อยๆไม่รู้จะทำอะไรทำไปเรื่อยๆหมดกำลังของบุญหมดกำลังฌานตกลงมาอีกลงนรกก็มีเป็นสัตว์ในอบายมาเป็นมนุษย์มาเป็นเทวดาหรือกลับไปเป็นพรหมก็มีนี่ความน่ากลัวของสังสารวัฏนะขนาดเข้าฌานได้ถึงจุดหนึ่งก็เสื่อมหนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายนี่ทำยังไงเราจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายเราก็ต้องพ้นจากความถือมั่นในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายถ้าเรายังยึดในรูปธรรมอยู่เนี่ยเราก็จะติดอยู่ในกามหรืออย่างมากก็สูงขึ้นไปก็แค่ได้รูปฌานติดอยู่ในรูปภูมิถ้าเราติดจิตใจตัวเองอาจจะได้ถึงอรูปฌาน
ราะฉะนั้นการที่เรายังยึดติดในกายในใจนะเรายังไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดเราต้องหมดความยึดติดในกายในใจนะเราถึงจะพ้นไปโลกคือหมู่สัตว์โลกคือรูปนามนะหมู่สัตว์ก็คือรูปกับนามนะงั้นจิตเราจะพ้นจากโลกได้พ้นจากความเป็นสัตว์ได้ก็ต้องหมดความยึดถือในรูปนามถ้าเรายังยึดกายอยู่เราก็ยังติดกามนะหรือติดรูปฌานถ้าเรายึดจิตอยู่นะก็ยังไปติดอยู่ในรูปได้ทำยังไงเราจะไม่ยึดในรูปในนามเราต้องเห็นความจริงของรูปนามต้องเห็นความจริงของร่างกายของจิตใจว่ามันไม่ใช่ของดีของวิเศษร่างกายนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยอนัตตาบังคับมันไม่ได้มันเป็นแค่วัตถุธาตุร่างกายเป็นแค่ธาตุที่หมุนเวียนมีธาตุไหลเข้ามีธาตุไหลออกพอเราเห็นอย่างท่องแท้นะมีสติระลึกรู้ร่างกายมีจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเราก็จะเห็นความจริงของร่างกายมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าเห็นท่องแท้แล้วจิตก็หมดความยึดถือในร่างกายแล้วเราก็ภาวนาเราต่อไปวางกายได้แล้วงานสุดท้ายก็คือจิตทวนเข้ามาที่จิตนะสังเกตเข้าไปที่จิตจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันจิตเนี่ยดูให้เป็นอนิจจังนี่ง่ายมากเลยเพราะจิตนั้นเกิดดับเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากถ้าดูให้เป็นอนัตตาก็ง่ายเพราะว่าเราบังคับมันไม่ได้จิตจะเป็นผู้รู้หรือจิตจะเป็นผู้หลงเราก็เลือกไม่ได้จิตจะเป็นผู้รู้หรือจะเป็นผู้คิดเราก็เลือกไม่ได้จิตจะเป็นผู้รู้หรือจะเป็นผู้เพ่งเราก็เลือกไม่ได้เราบังคับอะไรควบคุมอะไรไม่ได้อันนี้เรียกเราเห็นอนัตตาของจิตเพราะฉะนั้นวันใดที่เราเห็นความจริงของจิตว่าจิตเนี่ยคือตัวทุกข์ทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้นทุกข์เพราะไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาจิตก็จะปล่อยวางจิตตรงที่เราวางกายได้วางจิตได้มันก็ไม่มีอะไรให้ยึดถืออีกแล้วถ้าวางจิตได้มันก็จบการศึกษาพระพุทธศาสนาก็จบลงที่จิตนั่นแหละถ้าปล่อยวางจิตได้ก็คือจบนะหลวงปู่ดูลท่านสอนหลวงพ่อนะเมื่อวันที่24 กันยาปี26ท่านบอกว่าจำไว้นะเนี่ยท่านบอกให้จำว่าอะไรเพราะหลวงพ่อภาวนายังไม่ถึงหรอกจำไว้นะพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเข้าใจไหมบอกไม่เข้าใจครับแต่จะจำเอาไว้ท่านบอกจำไว้นะอีกวันหนึ่งลงมากราบหลวงพ่อพุธนะหลวงพ่อพุธท่านก็ขยายความให้บอกว่าการทำลายจิตนะก็คือดูมันเป็นไตรลักษณ์ไปไม่ใช่ไปทำลายมันให้มันระเบิดหายไปจิตผู้รู้นั้นกว่าจะได้มาไม่ใช่ง่ายนะต้องฝึกกันหนักเลยคนในโลกไม่มีจิตผู้รู้มีแต่จิตผู้หลงอยากได้จิตผู้รู้ทำกรรมฐานอันหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองบ่อยๆนะแล้วสุดท้ายจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมาและตัวจิตผู้รู้นี่แหละเป็นสิ่งสุดท้ายนะที่เราจะต้องปล่อยวางให้ได้จิตผู้รู้เหมือนเรือเราจะข้ามมหาสมุทรเราก็อาศัยเรือแต่เมื่อเรามาถึงฝั่งแล้วเราต้องโยนกระโดดออกจากเรือนะขึ้นฝั่งให้ได้ถ้าเรายังเกาะเรืออยู่ไม่ยอมออกจากเรือเราก็ขึ้นฝั่งไม่ได้
เพราะฉะนั้นการภาวนาในขั้นสุดท้ายนะก็คือการปล่อยวางจิตไม่ยึดถือจิตถ้าเราไม่ยึดถือรูปเราก็ไม่ทุกข์เพราะรูปไม่ยึดถือนามไม่ยึดถือจิตเราก็จะไม่ทุกข์เพราะจิตอีกสภาวะธรรมนั้นนะสิ่งที่เรียกว่าปรมัตถธรรมมีสี่อย่างจิตเจตสิกรูปนิพพานจิตกับเจตสิกเป็นของที่เกิดร่วมกันเสมอจิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์เจตสิกก็คือองค์ธรรมที่มาผสมเข้ากับจิตทำให้จิตนะผันแปรไปเป็นจิตดีจิตชั่วจิตสุขจิตทุกข์ความดีความชั่วความสุขความทุกข์ทั้งหลายนี่เรียกว่าเจตสิกนะอันนี้เป็นสภาวะคนทั่วไปนะมันติดสุขเนี่ยเกลียดทุกข์นะอันนี้ยังหยาบมากเลยนะยังติดอยู่ที่เจตสิกหรือติดอยู่ที่รูปติดอยู่ที่ร่างกายต้องสวยต้องงามนะผมงอกก็ไม่ได้นะผมงอกต้องไปทำให้ผมไม่งอกอะไรเงี้ยหนังเหี่ยวก็ไม่ได้ต้องไปดึงให้หายเหี่ยวอะไรไปฉีดอะไรต่ออะไรนี่มันติดรูปถ้าเราภาวนาจนเห็นความจริงของรูปเห็นความจริงของเจตสิกทั้งหลายว่าเป็นของที่ผ่านมาแล้วผ่านไปสุขทุกข์ดีชั่วมันมาแล้วมันก็ไปแล้วสุดท้ายก็เห็นความจริงของจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เนี่ยถ้าเราเห็นความจริงของจิตเจตสิกรูปจิตก็จะวางตัวจิตวางเจตสิกวางรูปได้เราก็จะเข้าถึงปรมัตถธรรมตัวที่สี่ปรมัตถธรรมตัวที่สี่คือนิพพานนะงั้นปรมัตถธรรมคือธรรมที่แท้จริงมีสี่ตัวโบราณก็มีคาถานะเขาเรียกหัวใจจิเจรูนิจิเจรูนิคือจิตเจตสิกรูปนิพพานถ้าเราเห็นความจริงของจิตเจตสิกรูปว่าเป็นไตรลักษณ์อย่างท่องแท้จิตวางปล่อยวางจิตปล่อยวางเจตสิกปล่อยวางรูปจริงๆมันปล่อยวางรูปได้ก่อนนะแต่ท่านจัดอันเอาจิตมาก่อนว่าจิตเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเป็นประธานในธรรมะทั้งปวงก็เลยยกจิตมาเป็นเบอร์หนึ่งถ้าเราปล่อยวางจิตได้ตัวเดียวไอ้ตัวที่เหลือปล่อยวางหมดนะแต่ถ้ายังอยู่ๆปล่อยวางจิตไม่ได้ว่าไปดูกายดูอะไรปล่อยวางกายได้ต่อมาปล่อยวางเจตสิกได้แล้วมาวางจิตได้พอเราวางจิตเจตสิกรูปได้จิตจะสัมผัสพระนิพพานโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเรานะก็คือเรียนรู้ความจริงของกายของใจตัวเองจิตใจเราก็ประกอบด้วยจิตและเจตสิกก็คือจิตกับพวกความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายโลภโกรธหลงเนี่ยเป็นเจตสิกนะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอะไรพวกนี้เป็นเจตสิกจิตอยู่โดดๆไม่ได้ต้องเกิดร่วมกับเจตสิกเสมอนี่ถ้าเราวางจิตได้นะมันก็วางเจตสิกอัตโนมัติรูปนั้นมันจะวางได้ก่อนเพราะมันหยาบมันเห็นง่ายว่าทุกข์ถ้าวางรูปนามได้วางจิตเจตสิกรูปได้ไม่ต้องโหยหานิพพานนิพพานมีอยู่แล้วนิพพานไม่เคยบกพร่องนิพพานเต็มบริบูรณ์อยู่ในตัวเองนิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตาเรานี่เองแต่เราไม่เห็นเพราะว่าอาสวะกิเลสมันปิดกั้นอยู่งั้นภาวนานะมีโอกาสทำทานทำแต่ทำตามสมควรทำทานไม่เสียเงินก็มีนะอย่างเห็นพระปลูกต้นไม้มาช่วยตัดหญ้าช่วยลดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะนี่ทำด้วยกำลังร่างกายหรือทำทาน
ด้วยบริจาคโลหิตนี่ทานนี้สูงนะทานบริจาคโลหิตนะเริ่มสละอวัยวะแล้วสละดวงตาสละอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นทานได้บุญเยอะกว่าถวายเงินล้านหนึ่งอีกนะโมโหคนอื่นอภัยให้เขาได้อันนี้ก็เป็นทานเป็นทานที่สูงขึ้นไปอีกแล้วถ้าเราภาวนาเราเข้าใจธรรมะเราก็สืบทอดไปเป็นธรรมทานอันนี้เป็นทานที่สูงที่สุดนะศีลนี่ก็ไม่ต้องเสียเงินเห็นไหมทำทานส่วนใหญ่ไม่ได้เสียเงินเลยศีลไม่ได้เสียเงินหรอกตั้งใจรักษาตั้งใจเรียกสมาทานวิรัติคือตั้งใจงดเว้นการทำบาปอกุศล5อย่างถัดจากนั้นมีสติคอยรู้ทันจิตตัวเองไปเรื่อยๆมันอยากทำผิดศีลให้รู้ทันมันไปต่อไปไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของการผิดศีลนะแล้วรู้สึกละอายใจที่จะทำผิดศีลใจเราก็สูงขึ้นไปอยู่ในระดับเทวดาแล้วเราก็มาหัดทำสมาธิทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่ว่าต้องมาเริ่มทีละอย่างนะไม่ใช่ทำทานก่อนแล้วถึงจะมารักษาศีลแล้วถึงจะมานั่งสมาธิงานทั้งหมดนี้ทำพร้อมๆกันไปได้ไม่ต้องรอมีโอกาสทำทานก็ทำมีโอกาสรักษาศีลก็รักษามีโอกาสทำสมาธิก็ทำสมาธิทำได้ตลอดเวลาคือสภาวะที่จิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวอย่าเอาเวลาไปใจลอยรู้สึกตัวไปนั่นแหละเรามีสมาธิหลวงพ่อมีสมาธิทั้งวันนะตั้งแต่เป็นโยมแล้วรู้สึกอะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกอยู่ใจมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานครูบาอาจารย์อย่างหลวงปู่สิมนะท่านไม่รู้จักชื่อหลวงพ่อแต่ท่านเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้เป็นฉายาที่ท่านตั้งให้ผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลงไม่ใช่ผู้เพ่งนะเนี่ยฆราวาสก็ทำได้นะหลวงพ่อไม่ได้ทำได้คนเดียวหรอกพวกเราถ้าตั้งใจทำแล้วทำถูกหลักก็ทำได้เหมือนกันเนี่ยสมาธิแล้วถ้าเรามีสมาธิถูกต้องนะการจะเห็นความจริงของจิตเจตสิกรูปอะไรนี่ไม่ใช่เรื่องยากนะอย่างเวลาเห็นรูปนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนดูเวลารู้เจตสิกคืออย่างความสุขความทุกข์เนี่ยก็เห็นความสุขความทุกข์เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจิตเป็นคนดูเห็นกุศลอกุศลนี่ก็เป็นเจตสิกอีกอย่างหนึ่งเป็นสังขารขันธ์เป็นเจตสิกเห็นกุศลอกุศลมันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปจิตเป็นคนดูเห็นไหมว่าทุกอย่างมีจิตเป็นคนดูจะเจริญกายานุปัสสนาก็ต้องมีจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูนะมีจิตตั้งมั่นเจริญเวทนานุปัสสนาก็มีจิตเป็นผู้รู้ผู้ดูจิตจะต้องตั้งมั่นเจริญจิตตานุปัสสนาเห็นสังขารปรุงดีปรุงชั่วจิตก็เป็นผู้รู้ผู้ดูจิตต้องตั้งมั่นเห็นไหมมันมีจิตเป็นตัวกลางในการปฏิบัติอยู่ทุกชนิดเลยของการปฏิบัติต้องมีจิตอยู่ด้วยไม่มีจิตไม่มีการปฏิบัตินะหลวงปู่มั่นบอกว่าได้จิตก็ได้ธรรมะไม่ได้จิตก็ไม่ได้ธรรมะเพราะฉะนั้นจะดูกายก็มีจิตเป็นคนดูเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนจิตเป็นคนดูดูเวทนาก็เห็นเวทนาเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนดูดูสังขารก็จิตเป็นคนดูอีกปรุงดีปรุงชั่วทุกอย่างมีจิตเป็นตัวร่วมอย่างเราดูกายเนี่ยแล้วเราเห็นไตรลักษณ์ของกายนะวางกายปั๊บนะมันจะเหลืออะไรเหลือจิตถ้าเราดูเวทนาเห็นเวทนาแสดงไตรลักษณ์วางเวทนาได้แล้วเหลืออะไรเหลือจิตที่เป็นคนดูถ้าดูสังขารความปรุงดีปรุงชั่วทั้งหลายวางมันลงไปได้นะด้วยการเห็นไตรลักษณ์มันเหลืออะไรมันเหลือจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูตรงนี้แหละที่เราจะทวนกระแสเข้าหาจิตตัวเองได้นะอยู่ๆไปเที่ยวมองหาจิตหาไป3โลกธาตุก็หาไม่เจอหลวงปู่ดูลบอกใช้จิตแสวงหาจิตอีกกลับหนึ่งก็ไม่เจอนะเพราะฉะนั้นทำสติปัฏฐานไปนี่แหละพอมันวางกายได้มันก็ถึงจิตวางเวทนาได้ก็ถึงจิตนะ
วางจิตตานุปัสสนาได้ก็ถึงจิตวางธรรมานุปัสสนาได้ก็ถึงจิตถึงจิตก็คือถึงธรรมนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้วันอาทิตย์ธรรมะมันจะประณีตกว่าวันเสาร์นะวันเสาร์จิตของคนฟังจะกระโดกกระเดกกว่านี้ต่อไปตรวจกันบ้านเบอร์ 1ทำในรูปแบบด้วยการนั่งสมาธิเช้าเย็นช่วงละ40นาทีฟัง YouTube หลวงพ่อไปด้วยระหว่างวันใช้ลมหายใจเข้าพุทธออกโทเป็นเครื่องอยู่หากจิตฟุ้งมากจะมาดูกายเคลื่อนไหวหยุดนิ่งยังหลงบ่อยหลงยาวเป็นโทสะจริตและมีโมหะฟุ้งอยู่หากไม่ฟุ้งซ่านจะเห็นเหมือนมีฟองอากาศผุดขึ้นมากลางอกเห็นจิตเกิดดับที่ปฏิบัติมาทำถูกต้องไหมครับทำถูกแล้วล่ะนะทำไปเรื่อยๆมันจะเห็นได้ละเอียดประณีตมากขึ้นมากขึ้นในจิตเราหลงแวบแวบแวบอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยสติมันก็เร็วไม่หลงยาวที่ฝึกอยู่ดีนะไปทำอีกนะทำให้มากทำดีแล้วล่ะก็ต้องทำให้พอทำต่อไปนะจิตเราจะค่อยๆเจริญขึ้นเจริญขึ้นอย่าขี้เกียจนะทำให้ได้ทุกวันแล้วมันจะดีกว่านี้อีกดีขึ้นไปเรื่อยๆดีจนพ้นเกินดีขึ้นไปอีกนะดีก็ยังทุกข์แบบคนดีแต่ก็ต้องอาศัยตรงนี้แหละเป็นทางผ่านอย่าประคองจิตให้นิ่งนะตรงนี้แอบไปประคองจิตให้นิ่งๆอยู่นิดหนึ่งแล้วมองออกไหมอย่าไปแต่งจิตนะรู้จิตอย่างที่จิตเป็นอย่าไปแต่งมันให้มันดีอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ต้องหรอกจิตเลวรู้ว่าจิตเลวใช้ได้นะจิตดีแล้วไม่รู้ว่าดีประคองรักษาอยู่นะไม่ดีหรอกนะรู้ทันจิตตัวเองได้ดีนะใช้ได้ฝึกไปเรื่อยๆนะสติสมาธิปัญญามันก็จะแข็งแรงมากขึ้นมากขึ้นดีเบอร์ 2ทำอานาปานาสติและพุทโธพร้อมรู้ลมสั้นยาวบางวันเพ่งบางวันหย่อนจนขาดสตินานทีจะหาสมดุลได้การเดินจงกรมคอยรู้จิตที่ลงไปทางตาหูจมูกลิ้นใจกิเลสที่แรงคือโทสะรูปและรสยังมีอิทธิพลมากระหว่างวันคอยรู้สึกกายอกุศลจิตโทสะก้อนทุกข์ตรงอกตอนมีราคะปัญญาที่เห็นจะผสมคิดจะไปบวช1 เดือนที่วัดป่าสู้กิเลสขอคำชี้แนะครับมีสติไว้นะสติสำคัญที่สุดเลยไม่ว่าเราจะอยู่ป่าหรืออยู่บ้านอย่าน้อมใจเข้าไปอย่างนั้นถอยออกมาตรงนั้นเป็นที่นอนจิตจะไปนอนอย่างนั้นไม่ขี้เกียจปลุกจิตให้ตื่นขึ้นอย่าน้อมจิตให้หาความซึมพุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นนะไม่ใช่ผู้เคลิบเคลิ้มเคลื่อนไหวร่างกายไว้นะพยายามเคลื่อนไหวร่างกายกระดุกกระดิกไว้จะไปบวชวัดป่าอะไรเงี้ยไปกวาดวัดไปทำงานไปเลยเคลื่อนไหวร่างกายแล้วมีสติไว้นะถ้านั่งสมาธิไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเคลิ้มมันกลายเป็นแบบคนติดยาไปไม่ดีกระตุ้นความรู้สึกตัวนะอย่าทิ้งรู้สึกตัวไว้ให้ได้อย่าน้อมจิตให้ซึมลงไปเคลื่อนไหวเรารู้สึกเคลื่อนไหวเรารู้สึกไปเราถึงจะเดินต่อได้ไม่งั้นไปบวช1 เดือนก็เสียเวลา1 เดือนได้ความเคยชินที่จะซึมกลับมา
รูบาอาจารย์รุ่นก่อนนะกับรุ่นหลังๆเริ่มต่างกันนะเมื่อก่อนหลวงพ่อไปเรียนวัดป่าเนี่ยครูบาอาจารย์พูดให้มีจิตผู้รู้ทั้งนั้นนะเข้าไปหาวงไหนท่านก็บอกให้มีจิตผู้รู้หลังๆบอกให้มีพุทโธบางองค์ท่านอธิบายพุทโธชัดเจนอย่างหลวงปู่บุญจันทร์พุทโธคือจิตนะพุทโธใจรู้พุทโธรู้ใจพุทโธเป็นสิ่งที่ใจเราไปรู้เข้าพุทโธเรารู้ทันใจตัวเองอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเราพุทโธเป็นถ้าพุทโธพุทโธพุทโธเราก็เคลิ้มเนี่ยไม่ได้หลักไม่ได้แก่นของการปฏิบัตินะแก่นสารของการปฏิบัติคือความรู้สึกตัวไม่ใช่เคลิ้มธรรมะมันหย่อนลงเป็นลำดับนะครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะถ้าท่านสอนอะไรเรายังทำไม่ได้ท่านไม่สอนต่อบางคนก็เลยเรียนได้แค่พุทโธแต่ไม่รู้ว่าพุทโธไปทำอะไรพุทโธแล้วรู้สึกตัวไว้ตื่นขึ้นมาให้ได้อย่าให้เคลิ้มเบอร์ 3ตอนนี้มันระลึกถึงกายใจตามความเป็นจริงในชีวิตประจำวันพึงระลึกถึงคำสอนไม่เพ่งไม่เผลอบางครั้งรู้สึกถึงกายเป็นสิ่งที่ถูกรู้แต่มีติดนิ่งบ่อยๆใจไม่เป็นกลางกราบขอคำชี้แนะค่ะทำได้ดีแล้วล่ะทำต่อไปนะเบอร์ 4 ภาวนาด้วยการสวดมนต์เดินจงกรมร่วมกับดูกายในชีวิตประจำวันและดูโทสะที่เกิดบ่อยๆยังภาวนาสงบแล้วฟุ้งซ่านอยู่ใจไม่เป็นกลางต่อสภาวะคิดว่าเพราะรักตัวเองมากบางครั้งเจออารมณ์ที่บีบคั้นจิตใจมากๆพยายามทนดูแต่ก็ยังหนีอารมณ์อยู่ขอคำชี้แนะเพื่อการปฏิบัติต่อค่ะอารมณ์อะไรเกิดขึ้นนะเราทำหน้าที่รู้นะไม่ต้องหาทางละอะไรทั้งสิ้นหรอกโกรธรู้ว่าโกรธโลภรู้ว่าโลภหลงรู้ว่าหลงไปนะตอนนี้ใจมันยังรักอันหนึ่งเกลียดอันหนึ่งนะมันรักสุขเกลียดทุกข์รักดีเกลียดชั่วอะไรอย่างเงี้ยถ้าภาวนานะจนวันหนึ่งจิตมันเป็นกลางต่อทุกสิ่งทุกอย่างพอจิตมันเป็นกลางแล้วไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นจิตมันจะไม่กระเพื่อมหวั่นไหวตอนนี้จิตเราอะไรกระทบมันก็ยังกระเพื่อมหวั่นไหวง่ายอยู่นะฝึกอีกนะมาได้ดีแล้วล่ะตั้งอกตั้งใจสู้ไปนานๆนะจะมีพระพุทธเจ้าเกิดสักองค์หนึ่งเราเกิดมาทันยุคท่านนะเราตั้งอกตั้งใจภาวนามีบางคนน่าสงสารมากเลยนะภาวนาอยู่ดีๆเกิดอยากแต่งงานยังไม่เท่าไหร่นะไปแต่งงานกับคนศาสนาอื่นแล้วจำเป็นจะต้องเปลี่ยนศาสนาตามภรรยาดูแล้วน่าสงสารจริงเลยพระพุทธเจ้านานๆจะมีองค์หนึ่งผู้หญิงมีตั้งหลายพันล้านคนเอาพระพุทธเจ้าซึ่งหายากไปแลกกับผู้หญิงคนหนึ่งนะน่าสงสารจริงเลยคิดได้ไงงั้นมันเป็นโอกาสของพวกเราแล้วนะถ้าเราเดินตามรอยของพระเจ้าไปในสังสารวัฏเวลาที่มีพระพุทธเจ้านั้นน้อยเต็มทีนะบางคนทิ้งพระพุทธเจ้าเพราะผู้หญิงคนหนึ่งบางคนก็ทิ้งคุณงามความดีเพื่อจะหาเงินนี่เป็นพวกเสียโอกาสอย่างร้ายแรงที่สุดเลยน่าสงสารไม่รู้จะพูดยังไงกรรมถ้าให้หลวงพ่อเอาพระพุทธเจ้าไปแลกกับนางงามจักรวาลหลวงพ่อยังไม่เอาเลยมันจะงามสักกี่วันเชียวเดี๋ยวมันก็ไม่งามแล้วธรรมะนั้นงามไม่มีที่สิ้นสุดนะเบอร์ 5อันนี้ไม่ได้พูดถึงเบอร์ 4นะ
เบอร์ 5หลังจากเจอวิปัสสนูปกิเลสกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ ปัญหาคือก่อนเจอวิปัสสนูปกิเลสปฏิบัติแบบคนไม่รู้อะไรเลยก็ปฏิบัติได้เรื่อยๆแต่ตอนนี้มีการดักรู้หรือคิดว่าควรทำแบบไหนดีเลยพยายามทำสมถะเพื่อเพิ่มกำลังสมาธิไม่เดินปัญญาในช่วงนี้ขอคำชี้แนะด้วยค่ะภาวนาอย่าคิดมากนะอย่าคิดมากแต่ห้ามง่ายแต่มันทำยากตื่นนอนมามันก็คิดแล้ววันนี้จะภาวนายังไงเป็นทุกคนแหละไม่ต้องตกใจหลวงพ่อก็เป็นนะแต่ก่อนนะตื่นปุ๊บนึกเลยวันนี้จะภาวนาไงดีหรือวันนี้จะไปภาวนาที่ไหนดีอะไรเงี้ยเป็นทุกคนนะก็รู้ทันไปเนี่ยอภิสังขารมารมันหลอกเราแล้วมารคือความฟุ้งซ่านเนี่ยมันหลอกเราแล้วฟุ้งทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิแทนที่จะรู้ทุกอย่างอย่างที่มันเป็นนะเราก็คิดว่าทำยังไงถึงจะดีก็ตอนแรกก็ต้องทำไปก่อนแหละเราก็รู้ว่าทำอะไรก็ผิดถ้าไม่ทำเลยผิดมากกว่านะเพราะไม่มีโอกาสพัฒนาเลยผิดก็ไม่เป็นไรทำไปเถอะแล้วก็ค่อยรู้ว่ามันผิดพอรู้จักผิดต่อไปมันก็ถูกเองแหละสิ่งที่ถูกทำไม่ได้นะทำไงจิตจะถูกถ้าคิดอย่างนี้เมื่อไหร่นะผิดทันทีเลยเพราะมันทำไม่ได้มันเป็นอนัตตาเรียนสิ่งที่ผิดไปแหละเมื่อไหร่ไม่ผิดเมื่อนั้นก็ถูกเองแหละเบอร์ 6เบอร์ 5อย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อนอย่าหวังผลเร็วๆทำถวายพระพุทธเจ้าทำทุกวันเหมือนเราสวดมนต์ไหว้พระจัดดอกไม้บูชาพระทำมันทุกวันแหละทำแล้วจะได้อะไรไม่ได้อะไรก็เรื่องมันนะทำแล้วมีความสุขทำไปเถอะแล้วมันดีเองแหละมีสติมีศีลมีอะไรไหมเบอร์ 6เห็นข้อเสียตัวเองบ่อยขึ้นคิดเยอะคิดร้ายชอบเปรียบเทียบคอยรู้ทันสะสมความรู้สึกตัวนับหนึ่งตลอดชีวิตมีความสุขกว่าเมื่อก่อนดูแลตัวเองดีขึ้นสวดมนต์ไหว้พระทุกวันทำงานทำหน้าที่ได้ดีกว่าเดิมคาดหวังน้อยลงจะแบ่งปันให้มากขึ้นและรักษาศีลให้ดีขอคำชี้แนะด้วยค่ะภาวนาไปนะแบ่งปันนี่แบ่งอะไรอ่ะแบ่งปันธรรมะหรือแบ่งอะไร ถ้าแบ่งปันธรรมะยังไม่ต้องนะเอาตัวรอดก่อนใจเรายังอันนี้เราแต่งอยู่นะใจตรงนี้ไม่เป็นธรรมดารู้สึกไหมเรายังแต่งอยู่นะให้รู้ทันความปรุงแต่งอย่าไปปรุงแต่งมันซะเองอย่างจิตมันแต่งหน้าตาอย่างเงี้ยแต่งอย่างเงี้ยไม่ต้องแต่งใหม่คือไม่ต้องหาทางแก้รู้ทันว่ามันปรุงแต่งอะไรก็รู้ไปปรุงดีปรุงชั่วปรุงสุขปรุงทุกข์อะไรก็รู้ไปนะมันต้องใช้เวลานะใช้เวลาในการเรียนค่อยๆอดทนค่อยเรียนไปอย่าแต่งจิตให้เคลิ้มก็แล้วกันอย่าทำจิตให้ซึมเบอร์ 7ได้มีส่วนช่วยหลวงปู่สืบทอดพระศาสนาและพรรษานี้ทำวัดเช้าเย็นทุกวันทำให้มีกำลังใจมากขึ้นนึกถึงหลวงปู่ดูลแล้วมีปิติได้เข้าคอร์สที่บ้านจิตสบายทำให้สามารถรู้สึกตัวได้เองเนืองๆและเกิดสมาธิโดยไม่ต้องบังคับเริ่มอยากได้สภาวะดีๆอยากได้ความสุขและเห็นมานะว่าเราพอทำได้บ้างขอการบ้านเพื่อปฏิบัติต่อครับรู้ทันกิเลสตัวเองอยากดีอยากมีความสุขก็กิเลสนะอยากเผยแพร่ก็กิเลสนะค่อยๆดูค่อยๆสังเกตมันจะมีมานะอัตตาขึ้นมานะเรียนรู้ตัวเองดีมากนะดีขึ้นเยอะเลยมีโอกาสก็ไปเข้าอีก
เบอร์8เนี่ยต้องเอาให้หนักหน่อย เบอร์8หลวงพ่อบอกว่าหลุดจากการเพ่งแล้วจะเห็นทุกข์ตอนนี้เห็นแต่ทุกข์สลับกับความว่างและความไม่มีอะไรของโลกเห็นทุกข์ก็รู้แต่ไม่หายยิ่งดูไปตรงๆก็ยิ่งทุกข์คิดว่าจิตไม่เป็นกลางจะมีสุขกับปิติเพื่อเพิ่มแรงภาวนาในเวลาที่ได้ทำความดีบูชาพระพุทธเจ้าและนึกถึงหลวงพ่อตอนที่เห็นความว่างเห็นจริงหรือไม่ครับเห็นนะแต่ว่างตัวว่างปลอมยังไม่ใช่ตัวสุญญตามันเป็นช่องว่างนะเราไม่เอานะไม่เอาตัวเนี้ยจิตไปอยู่ในช่องว่างเราก็รู้จิตออกมาก็รู้มันเป็นสภาวะที่เสมอภาคกับสภาวะอันอื่นนั่นแหละให้ตัวความว่างอย่างเนี้ยเพราะมันยังไม่เที่ยงนะถ้าว่างของพระนิพพานมันว่างบริบูรณ์อยู่มันไม่เข้าออกดีนะทำไปอีกทำอาหารไปแล้วก็รู้สึกไปนะคนชมก็ดีใจคนด่าก็ไม่พอใจอะไรเงี้ยอ่านไปทิพย์น้อยก็ชักหมั่นไส้อะไรเงี้ยคอยรู้ไปนะอย่าแต่งจิตให้นิ่งตอนนี้เราแต่งจิตอยู่รู้สึกไหมมันนิ่งกว่าความเป็นจริงนะปล่อยออกมาวิธีปล่อยทำไงรู้ว่ามันแต่งอยู่ไม่ต้องแก้ตรงที่พยายามแก้ยิ่งผิดเลยดีนะได้นะดีทำอีกดีกว่ารอบก่อนเยอะเลยรู้ทันนะรู้ทันไปรู้เท่าที่รู้ได้นะไม่ต้องรู้ตลอดเวลานะรู้ตลอดมันจะเพ่งจิตหลงไปรู้ว่าหลงอีกแล้วรู้ไหมเนี่ยรู้ทีละช็อตนะมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันคือมีชีวิตทีละขณะไปอย่างนั้นแหละไม่ได้คำนึงว่าเมื่อไหร่จะดีอะไรเงี้ยไม่ห่วงอนาคตนะอยู่กับปัจจุบันทีละช็อตไปนกร้องเปลี่ยนสัญญาณหมดเวลาแล้วเชิญ